มีการระบุรายงานประจำปีเนี่ยเขาบอกว่าความพยายามทางการทูตในการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์นั้นดูเหมือนว่าจะประสบความล้มเหลวครั้งใหญ่ท่ามกลางความสัมพันธ์ระหว่างประเทศที่ค่อนข้างตึงเครียดนะคะไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างรัสเซียกับยูเครนหรือว่าอิสราเอลกับทางด้านของกลุ่มฮามาสเองก็ตามแดนสมิธผู้อำนวยการของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์มมองว่าแม้ว่าวันนี้จำนวนหัวรบนิวเคลียร์ทั่วโลกลดลงอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาวุธในยุคสงครามเย็นก็ถูกถอดแยกชิ้นส่วนอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่มันน่าเสียดายก็คือว่าจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ที่ใช้งานได้ยังเพิ่มขึ้นอยู่ทุกปีแล้วก็แนวโน้มเนี้ยมันน่าจะเพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆและอาจจะเร็วขึ้นซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลใจอย่างยิ่งขณะเดียวกันอยากที่จะเรียกร้องให้กลุ่มประเทศมหาอำนาจที่มีจำนวนนิวเคลียร์นั้นควรจะถอยออกมาแล้วก็มาคิดไตร่ตรองในการร่วมไม้ร่วมมือกันด้วยค่ะครับในขณะที่เลขานาโตเองนั้นอย่างเยนสโตเทนเบิร์กนะครับซึ่งตอนนี้เดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาเพื่อวางกรอบการทำงานการประชุมซัมมิตนาโตประจำปีครั้งที่75ในเดือนหน้านะครับโดยการประชุมในเดือนกรกฎาคมมีเป้าหมายเพื่อที่จะสื่อสารอย่างหนักแน่นว่าจะให้การสนับสนุนยูเครนในระยะยาวแม้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนต้องเผชิญศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐกับโดนัลด์ทรัมป์ผู้ที่แสดงความคลางแคลงใจต่อการสนับสนุนที่ตะวันตกนั้นกำลังมอบให้กับยูเครนนะครับก่อนที่จะพบปะหารือกับโจไบเดนทางเยนสโตเทนเบิร์กนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับโดยกล่าวหาว่าจีนนั้นกำลังทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งเลวร้ายลงผ่านสิ่งที่พวกเขาหรือว่าเจ้าหน้าที่สหรัฐเรียกว่าเป็นการส่งออกครั้งใหญ่ในการผลักดันฟื้นฟูอุตสาหกรรมกลาโหมของรัสเซียโดยทางด้านเยนสโตเทนเบิร์กนั้นบอกว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยพยายามสร้างภาพจำว่าเขาเป็นช้างเท้าหลังในความขัดแย้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงการผูกคว่ำบาตรและก็รักษากระแสทางการค้าแต่ความเป็นจริงแล้วจีนโหมกระพือความขัดแย้งติดอาวุธใหญ่ที่สุดในยุโรปนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2และในขณะเดียวกันพวกเขาบอกว่าการคงไว้ซึ่งความสัมพันธ์อันดีกับตะวันตกจีนนั้นไม่อาจทำทั้ง2อย่างในคราวเดียวกันจนกว่าจีนนั้นจะเปลี่ยนเส้นทางพันธมิตรทั้งหลายจำเป็นต้องกำหนดสิ่งที่พวกเขาต้องชดใช้มันจำเป็นต้องมีผลตอบสนองเลขาธิการนาโต้นั้นเนี่ยก็บอกว่าเวลานี้เนี่ยจีนนั้นกำลังช่วยเหลือรัสเซียอยู่ซึ่งที่ผ่านมาจีนก็โต้แย้งว่าพวกเขาไม่เคยส่งมอบการช่วยเหลือด้านอาวุธไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามต่างจากสหรัฐและบรรดาชาติตะวันตกนะครับที่ให้การสนับสนุนทางด้านยูเครนเนี่ยอย่างออกหน้าออกตามาโดยตลอดจีนปล่อยตัวออกจากการประชุมซัมมิตในสวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่เข้าร่วมการประชุมที่ผ่านมาโดยทางด้านโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็บอกเนี่ยครับว่าเน้นย้ำเรียกร้องว่าให้ทางด้านจีนนั้นเนี่ยเข้าร่วมการประชุมก่อนหน้านี้แล้วก็เรียกร้องบอกว่าจีนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่ช่วยทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นนะครับแล้วก็นี่แหละล่าสุดนั้นเยนสโตเทนเบิร์กก็ไปกล่าวย้ำว่าจีนกลายเป็นผู้ที่สนับสนุนรัสเซียรายใหญ่และทำให้สถานการณ์โลกนั้นมันแย่ลงครับพูดถึงเรื่องของผู้นำยูเครนนะคะอย่างวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ก่อนหน้านี้เขาเคยประกาศเรื่องของการพยายามในการทำลายสะพานไครเมียซึ่งเป็นจุดที่เชื่อมต่อระหว่างรัสเซียกับชายฝั่งตะวันออกของแหลมไครเมียเขามองว่าความพยายามในการโจมตีครั้งนี้ของยูเครนต้องการที่จะมีการทำลายสะพานแห่งนี้เพราะเชื่อว่าจะเป็นการทำลายเรื่องของขวัญกำลังใจให้กับกองกำลังของรัสเซียและบริเวณตรงนี้ถือว่าเป็นโลจิสติกสำคัญของกระทรวงกลาโหมรัสเซียด้วยนะคะสอดคล้องกันกับที่เว็บไซต์ด้านการเงินและก็ธุรกิจของสหรัฐอเมริกาก็พูดถึงประเด็นเรื่องนี้มีการเขียนบทความเผยแพร่ออกมาบอกว่าแม้ว่าทางกองกำลังของยูเครนพยายามโจมตีสะพานไครเมียไปแล้วถึง2 ครั้งด้วยกันแต่วันนี้ก็ยังคงมีความพยายามอยู่และก็ดูเหมือนว่าหลายอย่างมันค่อนข้างนำพาไปสู่ความล้มเหลวอย่างดมิทรีเพนเทนซุกโฆษกกองทัพเรือของยูเครนเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ผู้สื่อข่าวถามว่าการทำลายสะพานไครเมียจะมีการส่งผลต่อการปฏิบัติต่อรัสเซียอย่างไรดมิทรีเพนเทนซุกบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่สำคัญเลยว่าสะพานนี้จะถูกทำลายหรือไม่เพราะวันนี้กองกำลังของรัสเซียแทบจะไม่ได้มีการใช้สะพานดังกล่าวแล้วก็จุดประสงค์ทางการทหารหรือแม้แต่การขนส่งวันนี้ก็เหลือเพียงแค่การใช้เรือข้ามฟากเท่านั้นฉะนั้นถ้ามองเรื่องของความสำคัญสะพานไครเมียนี้ไม่ได้มีความสำคัญในเรื่องของยุทธศาสตร์แต่ว่าขณะที่หัวหน้าหน่วยข่าวกรองหลักของกระทรวงกลาโหมของยูเครนอย่างคิริลบูนานอฟไม่ได้คิดแบบนั้นนะคะเขาคิดว่าการทำลายสะพานตรงนี้จะถือว่าเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกองกำลังของทหารยูเครนเพราะเขามองว่าสะพานตรงนี้มีคุณค่าทางจิตใจต่อผู้นำของรัสเซียค่ะครับในขณะที่ทางด้านวาซิลีเบเนเซียเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหประชาชาตินั้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่ายูเครนนั้นได้แสดงให้เห็นหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าไม่น่าไว้วางใจที่จะพูดถึงการเจรจาสันติภาพด้วยแม้ว่ารัสเซียนั้นพยายามแก้ไขข้อขัดแย้งกับยูเครนผ่านเส้นทางการทูตหลายครั้งก็ตามโดยรัสเซียนั้นได้แสดงความพร้อมที่จะเจรจาอย่างต่อเนื่องเช่นเมื่อเดือนเมษายนปี 2565 ผู้เจรจาของรัสเซียลงนามในข้อตกลงอิสตันบูลและทางหัวหน้าคณะผู้แทนของยูเครนก็ลงนามด้วย
นะครับซึ่งโดยภายใต้เงื่อนไขของข้อตกลงครั้งนั้นมีทูเคียเป็นคนกลางแต่ต่อมายูเครนก็ทิ้งไปพร้อมกับถูกกล่าวหาว่าอยู่ภายใต้แรงกดดันของอังกฤษทางด้านเบเนเซียเล่ารายละเอียดในครั้งนั้นว่าทุกคนเห็นการสัมภาษณ์ผู้นำพรรคเนี่ยนะครับรับใช้ประชาชนซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนของยูเครนในอิสตันบูลโดยพวกเขาได้บอกตรงๆว่าทุกอย่างพร้อมแล้วแต่บริส จอนสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษในขณะนั้นเข้ามาแล้วก็บอกว่าจำเป็นต้องสู้ต่อไปทั้งนี้เรื่องราวการเดินทางไปยูเครนของจอร์นสันนั้นเป็นที่รู้กันดีไปทั่วนอกจากนี้เมื่อปีที่ผ่านมานั้นโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็ลงนามในกฤษฎีกาอย่างเป็นทางการที่ห้ามมีการเจรจาใดๆกับผู้นำรัสเซียคนปัจจุบันพร้อมทั้งยังตั้งคำถามเพิ่มเติมถึงความเป็นไปได้ในการบรรลุข้อตกลงโดยไม่ต้องมีการเจรจาความไม่สอดคล้องกันอย่างโจ่งแจ้งเช่นนี้เป็นจุดเด่นของนโยบายต่างประเทศทั้งหมดของยูเครนดังนั้นเนี่ยครับทางด้านวาซินีเบเนเซียก็บอกว่าข้อสรุปเชิงตรรกะประการเดียวที่เรามีคือรัฐบาลของเซเลนสกี้นั้นไม่สามารถเจรจาได้นะครับในขณะที่ทางด้านเซอร์เกย์นาริสกินหัวหน้าหน่วยข่าวกรองต่างประเทศของรัสเซียก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่ายูเครนนั้นควรพิจารณาข้อเสนอล่าสุดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียอย่างจริงจังเพื่อยุติความขัดแย้งยูเครนก็จะพบกับสิ่งที่ดีกว่านี้ถ้ายอมรับข้อเสนอของปูตินในตอนนี้เพราะการที่ยูเครนปฏิเสธที่จะยอมรับข้อเสนอล่าสุดของปูตินในการยุติความขัดแย้งก็ส่งผลให้รัสเซียวางเงื่อนไขที่เข้มงวดมากขึ้นสำหรับการเจรจาสันติภาพที่อาจเกิดขึ้นในครั้งต่อไปโดยทั้งข้อตกลงหยุดยิงการลงนามข้อตกลงสันติภาพบางประเภทจะต้องเข้มงวดยิ่งขึ้นทั้งนี้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นปูตินส่งสัญญาณนะครับว่ารัสเซียสามารถสั่งหยุดยิงและเริ่มเจรจาทันทีหากยูเครนถอนทหารออกจากภูมิภาคดอนบาสเคอร์ซอนซาปอริเซียที่รัสเซียนั้นเนี่ยร่วมเข้าเนี่ยจากการลงประชามติเมื่อปี 2565 ทำให้ยูเครนมีคำสั่งที่จะวางสถานะเป็นกลางไม่เข้าเป็นสมาชิกนาโตซึ่งข้อกำหนดต่างๆเหล่านี้ควรได้รับการยอมรับในระดับสากลและจากนั้นตามด้วยการยกเลิกมาตรการการคว่ำบาตรรัสเซียจากตะวันตกอย่างไรก็ตามข้อเสนอดังกล่าวถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงโดยทั้งยูเครนและเซเลนสกี้บอกว่าเป็นคำขาดและประเทศนาโตเองนั้นก็ไม่ยอมรับในขณะที่ทางด้านดมิโตรคุเลบารัฐมนตรีต่างประเทศของยูเครนก็ออกมาแสดงความเห็นกับผู้สื่อข่าวในช่วงการไปประชุมสันติภาพที่สวิตเซอร์แลนด์ว่าแนวคิดก็คือการประชุมสุดยอดครั้งถัดไปควรเป็นจุดสิ้นสุดของสงครามและแน่นอนว่าเราต้องการให้อีกฝ่ายหนึ่งที่อยู่ในโต๊ะเจรจาได้เห็นชัดว่าทั้งสองฝ่ายจำเป็นต้องยุติสงครามงานของเราก็คือทำให้แน่ใจว่ายูเครนจะอยู่ในตำแหน่งที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อถึงตอนนั้นยูเครนเข้าใจเป็นอย่างดีว่าถึงเวลาที่จะต้องพูดคุยกับทางด้านรัสเซียครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะมีการประชุมร่วมกันของผู้นำกลุ่ม G7 นะคะแล้วก็ประเด็นหลักที่มีการพูดคุยกันเนี่ยก็คือการมุ่งเป้าโจมตีการผลิตส่วนเกินของจีนหรือแม้กระทั่งในการพูดคุยกันบางช่วงบางตอนเนี่ยมีการกล่าวว่าจีนได้นำวัสดุที่สามารถนำไปใช้ในการผลิตอาวุธส่งให้กับรัสเซียซึ่งเท่ากับว่ามีส่วนช่วยรัสเซียเนี่ยทำสงครามที่เกิดขึ้นกับยูเครนและบางช่วงบางตอนเนี่ยยังมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าจีนใช้กองกำลังกิจกรรมทางการทหารนั้นบีบบังคับข่มขู่ทะเลจีนใต้พอมีประเด็นเรื่องนี้ออกมาค่ะโฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนอย่างหลินเจียนเนี่ยออกมาแถลงข่าวเลยบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นการใส่ร้ายการโจมตีจีนแล้วก็ใช้พล็อตเรื่องเดิมๆไม่มีพื้นฐานข้อเท็จจริงไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายและก็มองได้ว่าไม่มีเหตุผลทางศีลธรรมด้วยค่ะครับมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ